สวัสดีครับผมแบงค์บิจิกาโลนะครับวันนี้นะครับจะมาเล่าประสบการณ์นะครับที่ประสบพบเจอกับตัวเองนะครับแบบไม่คาดไม่ฝันว่าจะเจอนะครับเพราะว่าไปคอมเมนต์อ่าบอกคนอื่นมาเยอะนะครับว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกถ้าไม่ได้คลิกลิงก์ไม่ได้โหลดแอปไม่ได้ทำอะไรเสี่ยงๆในคอมพิวเตอร์หรือในโทรศัพท์มือถือของตัวเองเงินจะไม่มีวันหายไปได้นะครับแต่ตอนนี้ผมเจอกับตัวเองนะครับผม เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 12 พฤษภาที่ผ่านมานะครับเมื่อหลายเดือนก่อนนะครับก็คืนนั้นผมนอนเร็วไปนิดนึงนะครับนอนตีหนึ่งครึ่งนะครับแล้วก็ต้องพบกับความประหลาดใจนะครับเมื่อตอนเช้าสายๆนะครับตื่นมาแล้วกดจะสั่งข้าวกินแล้วปรากฏว่าขึ้นว่ายอดเงินไม่เพียงพอนะครับก็ลองอยู่2 รอบนะครับจนแน่ใจแล้วว่ามันผิดปกติก็เลยไปจับมือถือเครื่องที่มีแอปธนาคารอยู่นะครับซึ่งก็จะเป็นโทรศัพท์ ASUS ZenFone 5 รุ่น 2018 นะครับตัวนี้เป็นตัวที่ผมพรีออเดอร์ตั้งแต่ตอนที่เขาเปิดตัวมาเลยนะครับผมตัวนี้ปัจจุบันเป็น Android เวอร์ชัน9นะครับยังเป็นเวอร์ชันที่ปลอดภัยสำหรับแอปธนาคารอยู่นะผมก็เอาโทรศัพท์เครื่องนี้มาเปิดเช็คดูนะครับมาล็อกอินดูในธนาคารค่ายเขียวของผมนะครับปรากฏว่ามีข้อความแจ้งเตือนนะครับว่าพบการทำธุรกรรมที่ผิดปกตินะครับ4 รายการด้วยกันโดยเริ่มตั้งแต่ตี2:24นะครับผมแล้วก็ไปจบที่ตี3นะครับตี3ไปปลายตี3:50นะครับถูกโอนออกไปจำนวน4 ครั้งด้วยกันนะครับ โดยแต่ละครั้งเนี่ยมียอดเท่ากันคือ25 ดอลลาร์นะครับ25 เหรียญดอลลาร์สหรัฐกับอีก99 เซนต์นะครับผม25.99 USD นะตีเป็นเงินไทยก็ครั้งละ800 กว่าบาทนะครับ877 บาทประมาณนี้นะครับก็โดนไป4 รอบครั้งแรกกับครั้งที่2นี้เว้นช่วงระยะหนึ่งเลยนะไปโดนอีกทีก็คือตี 3นี่คือ3 ครั้งเลยนะครับ แล้วพอผมรู้ตัวนะครับก็คือในแอปธนาคารเนี่ยมันจะมีเด้งขึ้นมาหน้าแอปเลยก่อนนะครับว่าพบการทำธุรกรรมที่ผิดปกติเป็นการทำธุรกรรมไปต่างประเทศถ้าคุณไม่ได้เป็นคนทำธุรกรรมนี้เองโปรดติดต่อธนาคารมีเบอร์ขึ้นมานะครับผมแล้วก็ใน SMS นะครับผมก็ตั้งเป็นแบบแจ้งเตือนนะครับเป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่า SMS ขยันแจ้งเตือนอะไรของกสิกรเขาที่เราต้องจ่ายเงินเพิ่มเพื่อให้มันเตือนครับแต่คืนนั้นคือผมไม่ได้เอาโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับเข้าไปนอนด้วยผมเอาซัมซุงเครื่องใหม่ของผมนะครับที่ได้มาใหม่เนี่ยภายหลังเนี่ยแต่เครื่องนี้ไม่ได้ลงแอปธนาคารเอาเข้าไปนอนด้วยนะนั่นแหละเป็นความผิดพลาดของผมอย่างหนึ่งนะครับเพราะถ้ามันแจ้งเตือนนะผมก็จะรู้ตัวทันนะครับว่ามีเงินออกผิดปกตินะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเวลาดึกแล้วก็ตามซึ่งปกติทุกวันนะผมจะนอนประมาณตี 2 ครึ่งหรือตี 3นะครับพลาดแค่วันนั้นนอนเร็วนะทีนี้ผมก็มานั่งหาสาเหตุครับพอผมรู้ตัวนะผมก็ตกใจประหลาดใจใช่ไหมแต่ตอนนั้นคือในช่วงสายที่ผมรู้ตัวเนี่ยคือยอดเงินในบัญชีมันเหลือน้อยเกินกว่าที่จะถูกหักไปอีกนะครับก็คือไม่มียอด 25.99 เนี่ยหักออกไปอีกแน่นอนเพราะว่ายอดมันไม่ถึงแต่ตอนนี้คือบัญชีธนาคารผมรู้แล้วว่ามันไม่ปลอดภัยแน่นอนผมก็ต้องหาสาเหตุใช่ไหมครับว่าผมโดนจากอะไรเบื้องต้นคิดในแง่ดีก่อนผมอาจจะไปสมัครบริการอะไรไว้แล้วลืมแบบว่ามันหมดระยะเวลาใช้งานฟรีแล้วลืมหรือเปล่าอะไรแบบนี้ใช่ไหมผมก็ไปไล่เช็คเลยฮะแต่ละเว็บแต่ก่อนที่จะไปไล่เช็คแต่ละเว็บเราต้องไปเช็คเมลก่อนใช่ไหมผมมีหลายเมลผมก็ต้องเช็คแต่ละเมลว่ามันมีใบเสร็จอะไรแจ้งเข้ามาในเมลไหมปรากฏว่าทุกเมลของผมไม่มีการแจ้งเตือนใดๆทั้งสิ้นนะฮะผมก็ไปไล่แต่ละเว็บไซต์ที่ผมล็อกอินเอาไว้นะครับซึ่งผมใช้เว็บอะไรบ้างก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเว็บพวกที่ใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Gap Shopee Lazada นะครับแล้วก็เว็บที่ใช้จ่ายรายเดือนอย่างเช่นของ Adobe นะครับที่ต้องเช่าโปรแกรมแต่งภาพนะครับผมแล้วก็โปรแกรมตัดต่อวิดีโออย่าง Filmora อย่างเงี้ยอันนี้ก็เช่าหลายปีนะครับแล้วก็ Audio Stock นะครับของญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าใช้เรื่องของลิขสิทธิ์โปรแกรมลิขสิทธิ์ดนตรีนะครับผมมีในเรื่องของ Suno ผมก็ไปไล่เช็คแต่ละเว็บเลยนะว่าผมไปพลาดตรงไหนนะครับปรากฏว่าไม่เจอนะฮะก็เลยต้องไปไล่เช็คดูว่ามีแอปอะไรที่ไม่ปลอดภัยไหมมีส่วนขยายอะไรที่ไม่ปลอดภัยในเบราว์เซอร์ที่ใช้อยู่เป็นประจำหรือเปล่าเพราะการที่สูเอาไปใช้แบบนี้ได้คือคนร้ายเนี่ย
จะต้องรู้รหัสบัตรของเรานะครับไม่ใช่รหัสล็อกอินนะครับรหัสบัตรก็คือรหัสหลังบัตรนะครับแล้วก็วันที่กับเดือนของไม่ใช่วันที่ดิเดือนปีที่อายุบัตรหมดนะครับแล้วก็รหัสพิน3 หลักนะครับที่มันจะอยู่หลังบัตรเดบิตของเรานะผมใช้เป็นบัตรเดบิตเนาะมันจะต้องมี3อย่างนี้นะครับถึงจะครบกระบวนการขั้นที่1ขั้นที่2ก็คือการไปทำธุรกรรมต่างประเทศกับเว็บไซต์ที่เราไม่เคยทำมาก่อนครั้งแรกในการที่จะผูกบัตรเข้าไปได้เนี่ยมันจะต้องมี OTP เด้งเข้ามาที่โทรศัพท์มือถือของเรานะครับปรากฏว่าผมก็เช็คดูให้ดีนะครับโทรศัพท์ผมไม่ได้โดนแฮ็กแน่นอนแต่มันก็ไม่มี OTP เข้ามาแน่นอนมันเกิดอะไรขึ้นมันถูกโอนไปที่ไหนใช่ไหมแต่เป็นยอดเท่ากันมันแปลกตรงที่เป็นยอดที่มันไม่ได้ออกไปพรวดเดียวเยอะๆแต่ว่ามันเป็นยอดที่คงที่ทำให้ผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันเป็นการเอาไปซื้อของหรือเอาไปใช้บริการอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งวิธีการนี้เราจะไม่สามารถที่จะตามรอยมิจฉาชีพได้เลยว่าเขาเป็นใครนะครับก็คือมันเป็นการรู้รหัสของเราแล้วเอาไปรูดบัตรอะไรแบบเนี้ยแต่อันนี้คือเป็นการทำธุรกรรมออนไลน์ผ่านหน้าเว็บไซต์ไงทีนี้ผมก็เลยโทรไปที่ธนาคารครับเรายังไม่ต้องไปถึงขั้นกับตำรวจนะเราก็ทำตามกระบวนการนะเพราะว่ามันน่าจะดึงเงินกลับได้นะผมก็ลองโทรไปถามที่ธนาคารก่อนธนาคารก็ให้แบบฟอร์มมานะครับผมก็ไปยืนยันแล้วแหละธนาคารก็เจ้าหน้าที่เขาก็คุยมาเขาก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าผมไปสมัครบริการเขาไว้แล้วลืมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เขาก็ให้เช็คดูคือเขาจะบอกว่าให้ผมเช็คกับแอปเลยก็คือเข้าไปที่แอปธนาคารไปกดดูตรงไหนซึ่งปกติแอปธนาคารผมก็ไม่ค่อยได้กดไปดูเมนูลึกๆมันอยู่แล้วเนาะแต่ทีนี้พอมาฟังอย่างที่มันมีอย่างนี้ด้วยก็คือกดเข้าไปดูประวัติที่ไม่ใช่หน้าประวัติธุรกรรมปกติถ้าหน้าประวัติธุรกรรมปกติมันจะไม่บอกว่าโอนไปที่ไหนนะครับมันก็จะบอกยอดเข้ายอดออกแล้วก็มีเลขบัญชีให้ท้ายแล้วก็มี XX ใช่ไหมทีนี้แต่ว่าถ้าเราเข้าไปดูตรงลึกขึ้นนะตรงบัตรเดบิตนะครับมันจะมีเมนูบัตรเดบิตอยู่เข้าไปดูตรงนั้นนะครับมันจะบอกเลยว่าใช้ไปกับบริการอะไรมันก็ขึ้นมาเลยครับ Kling AI Kling AI คืออะไรผมก็เอาไปเซิร์ชเลยคือผมก็เป็นสมาชิกเว็บนี้อยู่จริงๆแต่ว่าเว็บนี้ลักษณะการทำงานของเขาเนี่ยก็คือเขาจะให้ใช้ฟรีนะครับก็คือกดล็อกอินเข้าไปเว็บเราล็อกอินผ่านGoogle ใช่ไหมเข้าไปก็จะให้ใช้ฟรีมันจะมี166เครดิตให้ใช้ฟรีต่อเดือนนะไม่ต่อเดือนนะไม่ใช่ต่อวันพอหมด166เนี่ยก็จะใช้ไม่ได้มันก็จะเป็น0เนาะมันแล้วก็เอาไปเจนวิดีโอไปเจนภาพไม่ได้ไปตลอดจนสิ้นเดือนแล้วพอขึ้นเดือนใหม่มันถึงจะขึ้น166ทีนี้มันก็จะมีแพ็กเกจให้เราเลือกใช้นะครับก็คือไปเราสามารถไปเลือกได้ว่าจะซื้อเครดิตเป็นเครดิต AI เป็นแบบเป็น20 30เป็น 3,000 4,000 อะไรอย่างนี้มาใช้หรือว่าจะสมัครเป็นรายเดือนหรือรายปีผมก็ไปเช็คดูผมมั่นใจ 100% ว่าผมไม่เคยสมัครใช้เว็บนี้ก็คือเวลาไม่ใช่สมัครแบบนั้นคือเข้าใจไหมแบบนี้เวลาเราสมัครเข้าไปมันจะให้ใช้แบบฟรีใช่ไหมถ้าเราไม่ไปกดแบบใช้แพ็กเกจเหมือนกับ ChatGPT เหมือนกับ Google Gemini เขาก็จะมีให้ใช้ฟรีแบบจำกัดใช่ไหม ChatGPT พอเราใช้ไปต่อวันหนึ่งเราสร้างภาพครบเราแชทครบมันก็จะขึ้นมาว่าคุณต้องการอัปเกรดหรือไม่ถ้าอยากใช้ต่อถ้าไม่งั้นคุณก็รอวันถัดไปอะไรอย่างเงี้ยนะ Google Gemini ก็เหมือนกันนะที่สร้างวิดีโอสร้างภาพเขาก็จะมีจำกัดต่อวันใช่ไหมเว็บนี้ก็เหมือนกันแต่เว็บนี้เป็นจำกัดต่อเดือนไงพอใช้หมดก็ใช้ต่อไม่ได้ถ้าเราไม่ไปกดสมัครซึ่งผมไม่ได้ไปกดสมัครหากจะกดสมัครมันจะต้องขึ้นในส่วนของเลือกแพ็กเกจใช่ไหมแล้วก็ถ้าเราเลือกแพ็กเกจไปมันก็จะมีให้เราใส่บัญชีเสร็จมันก็จำเป็นจะต้องมีการยืนยัน OTP มาที่โทรศัพท์เราว่าเราต้องการผูกบัญชีแล้วเราต้องการสมัครสมาชิกรายเดือนหรือรายปีก็ว่ากันไปแต่ที่ผมไม่ได้ทำตรงนี้ผมก็เข้าไปเช็คดูแหละมันก็ไม่มีจริงๆไม่มีประวัติเพราะว่าเจ้าหน้าที่ธนาคารเขาก็ยังไม่แน่ใจว่าผมเนี่ยชัวร์หรือเปล่าผมก็บอกไปว่าผมก็มีความรู้ด้านไอทีอยู่นะครับเพราะว่าจบสายคอมมามีพื้นฐานเรื่องการเขียนเว็บไซต์ออกแบบเว็บไซต์เคยรับทำโปรเจกต์นักศึกษาประเภทเขียนเว็บไซต์เนี่ยก็สามารถที่จะอ่านลิงก์แล้วทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบของเว็บไซต์ต่างๆได้นะครับผมประเด็นนี้ก็ปัดตกไปผมมั่นใจนะครับว่าไม่ได้พลาดตรงนี้นะครับแล้วผมไปเช็คดูในรายละเอียดของแพ็กเกจรายเดือนนะครับมันมีตัวเลขที่เขียนว่า 25.99 อยู่
นะครับซึ่งทำให้ผมรู้ทันทีว่ามิจฉาชีพที่เอาบัญชีผมไปใช้งานกับเว็บไซต์นี้เว็บไซต์ Kling AI เนี่ยเขาเอาไปใช้แพ็กเกจนี้ครับเป็นแพ็กเกจรายเดือนไม่ใช่สแตนดาร์ดเลยนะเป็นแบบโปรซึ่งมันจะได้เครดิตประมาณ 3,200 เครดิตหรือเปล่านี่แหละต่อเดือนนะครับและการที่จะเอาไปสมัครใช้กับ Kling AI รายเดือนแบบนี้ได้นะครับแล้วยอดที่ผมถูกหักไปมัน4 ครั้งเนี่ย1 เดือนมันหักไปได้แค่ครั้งเดียวแค่นั้นแหละครับถ้าเอาไปสมัครรายเดือนเพราะฉะนั้นคนร้ายเนี่ยเอาไปใช้กับ4 Account ID นะครับผมก็คือเขามีสมัคร Account ID เอาไว้นะครับ Kling AI เนี่ย4 อีเมลด้วยกันแล้วเขาก็เอาไปสมัครแต่ละเมลนี่แหละครับเป็นวิธีการของมิจฉาชีพรายนี้นะฮะแต่เราไม่สามารถตามตัวได้นะครับผมก็แจ้งรายละเอียดต่างๆด้วยความมั่นใจไปกับเจ้าหน้าที่ธนาคารก็ให้แบบฟอร์มผมมาทางไลน์ของธนาคารนะฮะผมก็กรอกแบบฟอร์มไปรอบแรกไม่ผ่านไม่รู้ว่าขาดอะไรก็งงๆรอบ2ก็ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปเพราะว่าในแอปธนาคารเนี่ยมันไม่สามารถแคปได้เนาะเดี๋ยวนี้ผมก็ใช้วิธีการถ่ายรูปรายการนะครับที่อยู่ใน SMS แล้วก็ที่อยู่ในรายการของในแอปของธนาคารนะครับที่ว่าถูกหักไปเวลาเท่าไหร่นะครับแล้วก็แจ้งรายละเอียดในแบบฟอร์มนะครับแบบฟอร์มนี้มีชื่อว่าแบบฟอร์มทักท้วงรายการธุรกรรมที่เราไม่ได้ทำเองซึ่งเขามีให้แค่3 ช่องนะแต่ว่าผมโดนไป4นะผมก็เขียนจำนวนไป4แต่แล้วก็ในช่องมันมี3 ช่องแล้วก็เขียนไปแค่3 ช่องนะครับก็เป็นไฟล์ PDF เนาะแล้วก็ต้องใช้โปรแกรม PDF ในการมาเขียนมาพิมพ์มาใส่ลายเซ็นเรา แล้วก็อัปโหลดกลับไปในไลน์ให้เจ้าหน้าที่กสิกรนะครับจากนั้นเพื่อความชัวร์นะครับผมก็อีเมลไปที่เว็บ Kling AI ด้วยนะครับว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะไม่ทราบว่าเว็บคุณมีช่องโหว่อะไรหรือเปล่าจริงๆว่าอยากจะเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับคุณอาร์มด้วยซ้ำนะครับกับคุณดรอาร์มด้วยซ้ำแต่ก็ไม่ได้เอาไปปรึกษานะครับแล้วผมก็รอเวลาครับเจ้าหน้าที่ธนาคารบอกว่าเดี๋ยวจะดึงเงินกลับให้เดี๋ยวจะตรวจสอบแล้วดึงเงินกลับให้ถ้ามันเป็นจริงก็คือใช้เวลาประมาณ 60-90 วันนะครับผมก็รอไปแล้วนะครับผมจนตอนนี้นะครับผมก็เป็นเดือนสิงหานะครับปลายเดือนแล้วนะฮะในที่สุดเมื่อวัน2 วันที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ได้เงินคืนนะครับที่มาเล่าให้ฟังได้เพราะว่าได้เงินคืนแล้วนะถึงมาทำคลิปบอกเล่านะครับผมก็ได้รับการอีเมลแจ้งมาจากทางเว็บ Kling AI เหมือนเขาเพิ่งเปิดอ่านเมลหรือเปล่าไม่รู้หรือว่าเคสเขามันเยอะนะครับเขาเลยเพิ่งตอบกลับมาเมื่ออาทิตย์ก่อนนี่เองนะครับว่าขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ไหมว่าคุณโดนวันเวลาไหนกันแน่เพราะว่าเราตรวจสอบแล้วไม่พบเลขบัญชีนี้ไม่พบเลขบัตรนี้ที่โอนที่มีการใช้จ่ายซึ่งผมไม่ได้เป็นลูกค้าเขาไงผมใช้อีเมลของผมเนี่ยทักไปเมลไปถามไปผมก็เลยต้องแจ้งอีเมลแจ้งกลับไปอีกครั้งหนึ่งซึ่งเวลาเขียนเมลคุยกับต่างประเทศแบบนี้ผมก็จะใช้วิธีการร่างเป็นภาษาไทยก่อนเนาะเป็นภาษาพื้นๆแล้วก็เอาไปให้ ChatGPT เนี่ยช่วยเรียบเรียงใหม่ให้แล้วผมก็เรียบเรียงใหม่เป็นภาษาอังกฤษนะผมก็เอามาวางนะง่ายๆนะครับผมก็อธิบายเขาไปนะครับแล้วก็พร้อมแนบภาพซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าคุณหาการเชื่อมโยงกับอีเมลนี้กับเลขที่บัญชีเลขบัตรนี้คุณจะไม่พบเพราะว่าสิ่งที่ผมโดนมิจฉาชีพเอาไปใช้กับ4 Account ID นะครับซึ่งผมไม่สามารถรู้ว่าเป็น Account ID อะไรแต่เลขบัตรของผมก็คือแบบนี้ผมก็ให้เลขบัตรเต็มๆไปเนาะซึ่งในวันที่เกิดเรื่องเนี่ยหลังจากวันที่12วันที่13เนี่ยผมไปยกเลิกเพื่อความปลอดภัยของผมเองนะผมไปยกเลิกบัตรนี้แล้วก็ไปยกเลิกแอปธนาคารจากโทรศัพท์เครื่องเก่านะแต่ยังเหลือของกรุงเทพไว้นะแล้วก็มาลงใหม่ในเครื่อง Samsung A73 นะที่เป็น Android เวอร์ชันล่าสุดนะฮะที่ใหม่กว่านะครับก็เอามาลงใหม่นะก็คือเปิดเป็นแอปกสิกรใหม่เลยก็คือเลขมันก็จะเปลี่ยนเนาะแล้วก็ใช้บัตรแบบไม่มีบัตรนะครับเพราะว่าเราจำเป็นจะต้องทำธุรกรรมออนไลน์อยู่สม่ำเสมอนะครับเพราะว่าทั้งจ่ายค่าเช่า Adobe ค่าดนตรีลิขสิทธิ์นะครับผมทุกอย่างผมต้องทำออนไลน์นะครับพวก Shopee พวก Lazada อะไรพวกนี้หรือรับเงินจาก YouTube เราก็ต้องใช้จ่ายออนไลน์ใช่ไหมมันก็จำเป็นอยู่แล้วนะครับผมทีนี้เนี่ยหลังผมเมลแจ้งกับ Kling AI กลับไปในรายละเอียดเพิ่มเติมนะว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะแล้วก็ตามเวลาประเทศไทยแบบนี้
ไม่กี่วันถัดมาเขาก็มีมาแจ้งว่าเราได้ทำการตรวจสอบทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เงินของคุณจะถูกโยนคืนนะครับก็คือจะให้คืนกับเข้าบัญชีไอ้เราก็ใจดีใจชื้นแล้วเฮ้ยได้มันจะกี่วันวะเนี่ยแล้วเราก็เริ่มมาคิดว่าวิตกกังวลว่าเอ้ยแต่ว่าเรายกเลิกบัญชีนั้นไปแล้วยกเลิกไปหมดแล้วถ้าเงินกลับมามันจะมาเด้งเข้าของอันใหม่ของเราหรือเปล่านะครับก็ดังนั้นเนี่ยผมจึงได้โทรไปหาที่ธนาคารอีกรอบนะคุยกับเจ้าหน้าที่นะครับก็ได้คำตอบว่าเขาก็จะดำเนินการให้ภายในไม่เกินวันที่29แต่จริงๆเขาก็ดำเนินการภายในวันนั้นแหละครับก็คือเสร็จภายในวันนั้นนะครับวันถัดมาก็คือเงินทั้งหมดที่ผมสูญไปในวันที่12พฤษภาก็กลับเข้ามานะครับโอ้ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะประมาณเกือบ90วันนะครับหรือ90วันแล้วนะผมไม่แน่ใจแต่ว่าก่อนหน้าที่เช็คดูมันเกินแล้วไงมันประมาณ70-80วันละตอนนี้น่าจะเป็นช่วงที่ครบ90วันพอดีนะครับก็ถือว่าบอกต่อกันนะครับส่วนสาเหตุนะผมก็พยายามไปค้นหาแล้วก็ยังไม่พบนะครับว่าคนร้ายเนี่ยใช้วิธีไหนในการเอาเลขบัตรนะครับเลขหลังบัตรผมทั้ง3ส่วนเนี่ยไปใช้งานนะฮะเพราะว่าเว็บไซต์ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำที่ผมเอาไปผูกบัตรไว้นี่เขาไปแต่เว็บดังๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับผมก็อย่างที่บอกไป Shopee Lazada นะครับผมGrab Food อย่างเงี้ยก็เป็นบริการที่มีชื่อเสียงทั้งสิ้นนะครับผมแล้วก็ผูกกับ PayPal ด้วยนะครับ PayPal นี่ก็มั่นใจได้อยู่แล้วนะครับว่าดีนะครับ PayPal to Wallet นะครับประมาณนี้มีแต่ผูกแต่เจ้าดังๆนะครับไม่เคยเอาไปใช้เถื่อนซอฟต์แวร์ในคอมพิวเตอร์ผมก็หันมาใช้แท้นะครับผมก็ใช้แท้มานานแล้วนะครับ Windows 10 ก็แท้นะครับผม Office ก็แท้โปรแกรมตระกูล Adobe ก็แท้นะครับผม IDM นะโปรแกรมช่วยโหลดก็แท้นั้นผมก็มั่นใจว่าคอมผมไม่มีไวรัสไม่มีมันแวร์ไม่มีสปายแวร์เพราะเราก็ดูแลเรื่องนี้เป็นประจำเบราว์เซอร์หรือ Windows เนี่ยก็อัปเดตล่าสุดตลอดนะเป็น Windows 10 เพราะว่าฮาร์ดแวร์ยังไม่รองรับ Windows 11 นั่นเองก็เลยไม่ได้อัปเดตนะครับเบราว์เซอร์ Google Chrome ที่ใช้อยู่เป็นประจำก็มั่นใจในความปลอดภัยนะเพราะว่าอัปเดตอยู่เป็นประจำแล้วก็พวกส่วนเสริมส่วนขยายผมก็เช็คดูแล้วนะว่าไม่มีส่วนขยายที่เป็นอันตรายแน่นอนไปเช็คดูรายชื่อแล้วนะครับมือถือผมก็ไม่ได้มีแอปแปลกๆนะครับไม่ได้ลงแอปแต่งรูปแปลกๆไม่ได้ลงแอปเกมแปลกๆนะครับทุกอย่างเป็นออริจินอลเป็นคลีนเลยนะครับผมก็มีโทรศัพท์ที่ใช้อยู่ก็มีแค่ ASUS กับซัมซุงนี่มั่นใจได้แต่ตอนแรกก็ระแวงเหมือนกันนะว่า ASUS Android เวอร์ชัน9นี่มันยังปลอดภัยอยู่ไหมแต่ว่าทางธนาคารส่วนใหญ่ก็ยังบอกว่าอยู่ในเกณฑ์ปลอดภัยนะครับถ้าใครที่ใช้หลังเวอร์ชัน7ลงไปดีถึงจะไม่ปลอดภัยซึ่งแอปธนาคารก็จะมีแจ้งเตือนแล้วก็จะไม่ให้ใช้ใน Android เวอร์ชันนั้นได้แต่ระบบเป็นเวอร์ชัน9นะครับเครื่องก็ยังโอเคอยู่ยังดีอยู่นะครับไม่ได้แย่นะความเร็วก็ยังพอใช้นะครับแบตก็ยังดีนะครับผมถึงจะเริ่มเสื่อมแล้วก็ตามดังนั้นเนี่ยผมก็ต้องมาสงสัยในหลายๆปัจจัยนะครับว่ามันมีวิธีไหนในการเอาไปนะถึงอยากเอาไปปรึกษากับคุณอาร์มมากเลย หรือว่า King AI เนี่ยมีช่องโหว่นะครับคือผมไม่ได้กดเข้าไปลองสมัครใช้บริการของเขาเลยผมเลยไม่แน่ใจว่าเว็บเขาเนี่ยมันมีวิธีการข้าม OTP ด้วยหรือเปล่าหรือว่าเว็บต่างประเทศบางเว็บมันสามารถข้าม OTP ได้แค่ใส่เลขบัตรให้ถูกต้องเลขบัตรแล้วก็เดือนปีที่หมดอายุของบัตรเลขรหัสพิเศษ3หลักถ้าใส่ลงไปแล้วมันจะข้าม OTP หรือมันจะไม่ OTP มาที่มือถือที่เราผูกกับธนาคารไว้อย่างนั้นเหรอแต่ส่วนใหญ่เจ้าที่ผมไปล็อกอินทุกครั้งเนี่ยที่ไปผูกบัตรมันจะมี OTP หมดเลยนะต่อให้เราจ่ายค่าเน็ต3 BB ก็เถอะมันก็จะมีแต่อันนี้คือไม่มีเนาะเราก็ยังประหลาดใจอยู่นะครับก็ผมก็คิดอยู่นะว่าถ้าคืนนั้นน่ะถ้าเงินในบัญชีผมมีเยอะกว่านี้อันนี้คือยอดไม่ได้เยอะมากเนาะ4 ครั้งละ25.99ถ้ายอดเยอะกว่านี้นี่แล้วเราเป็นคนที่ไม่ได้ค่อยได้จับโทรศัพท์เวลาอยู่บ้านนะเพราะปกติอยู่แต่หน้าคอมวันละประมาณ15 ชั่วโมงแล้วโทรศัพท์บางทีก็หลงลืมวางไว้ทั่วบ้านนะครับไม่ได้เช็คดูมันจะเกิดอะไรขึ้นนะสมมติว่าถ้าเรามีเงินในบัญชีเยอะแต่ว่าเราแทบไม่เคยมากดเช็คดูว่าเงินมันเหลือเท่าไหร่ไม่ได้ตั้งแจ้งเตือนเอาไว้มารู้อีกทีอาจจะสายเกินไปอาจจะผ่านไป1-2 เดือนเงินหมดเกลี้ยงบัญชีอะไรอย่างนี้ก็ชิบหายเหมือนกันนะไม่รู้จะเอาไปใช้จ่ายที่เว็บไซต์ไหนบ้างนะครับอันนี้ยังดีที่โดนเว็บเดียวนะครับเอาไปใช้ที่คลิง AI นะกสิกรก็ไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดเจนนะว่าสาเหตุนี้ที่แท้จริงนี่มันคืออะไรกันแน่นะครับแต่เราก็ระวังไว้ก่อนนะครับทีนี้ก็
มาแนะนำเพิ่มเติมนะครับผมในเรื่องของปัจจัยในการที่การจะเอาบัตรออกไปใช้งานกับการทำธุรกรรมออนไลน์ได้มันต้องทำยังไงบ้างนะครับจริงๆทางธนาคารเขาก็ป้องกันไว้หลายส่วนอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่ใช้งานแบบไม่เคยไปทำธุรกรรมออนไลน์ฟีเจอร์นี้ฟังก์ชันนี้จะถูกปิดเอาไว้นะครับถ้าเราไม่บอกเจ้าหน้าที่ธนาคารว่าตอนไปเปิดบัตรว่าเฮ้ยผมจะใช้งานทำธุรกรรมออนไลน์ด้วยนะช่วยเปิดการใช้งานธุรกรรมออนไลน์ให้ผมหน่อยเขาก็จะไม่เปิดให้นะมันจะเป็นค่า default มาตรฐานของเขาจะไม่เปิดให้นะครับตอนผมไปทำบัตรมาผมก็แจ้งเขาว่าให้เปิดให้นะครับเพราะผมต้องทำอะไรพวกนี้แต่ว่าตอนไปทำบัตรครั้งแรกเขาก็ไม่ได้เปิดให้นะเรากลับมาเราก็งงว่าเอ๊ะทำไมเอาไปใช้สมัครทำอะไรออนไลน์ไม่ได้เลยไปจ่ายเงินออนไลน์ไม่ได้อ๋อจนไปค้นในเว็บใน Google มาอ๋อมันต้องไปตั้งค่าเปิดก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยระวังของเราได้แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถตั้งค่าเปิดปิดวงเงินได้สะดวกมากขึ้นนะครับผมถ้าเราจะไม่ใช้ทำธุรกรรมอะไรในช่วงหนึ่งเราก็สามารถที่จะเข้าไปในแอปแล้วก็ติ๊กปิดได้เลยนะครับผมแล้วก็ตอนจะใช้งานค่อยเปิดใหม่แบบนี้นะครับก็จะปลอดภัยมากขึ้นนะครับผมโทรศัพท์แล้วก็ต้องพกไว้ตลอดกับตัวนะครับตอนนี้ผมก็พยายามพกไว้ตลอดเปิดเสียงให้ดังขึ้นนะครับแล้วก็เปลี่ยนการแจ้งเตือนเนี่ยจากปกติมันจะแจ้งเตือนทาง SMS ใช่ไหมแต่อันนั้นมันต้องเสียตังค์ก็เปลี่ยนมาเป็นแจ้งเตือนทางไลน์นะแล้วก็ตั้งแจ้งเตือนไลน์นะครับเวลามียอดเงินเข้าออกถึงแม้บางครั้งมันจะมีดีเลย์บ้างดึกๆนะครับแต่มันก็ดีกว่าที่จะไม่มีการเตือนอะไรเลยนะครับอันนี้ก็ฝากบอกเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับว่าก็ระวังกันไว้นะอย่ามั่นใจในตัวเองเกินไปว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกคนมาทำเราไม่ไปโง่คลิกลิงก์แปลกๆไม่ไปลงแอปแปลกๆนะไม่ไปโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์อันนี้ผมโดนมากับตัวเลยนะมันไม่ใช่แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับมันเป็นเหมือนกับเป็นแฮกเกอร์นะครับไม่รู้ว่าได้ข้อมูลเราไปได้อย่างไรนะครับอาจจะมีเว็บใหญ่ๆบางเว็บโดนแฮกก็ได้แล้วข้อมูลก็ถูกขายไปในตลาดมืดแล้วมิจฉาชีพก็ไล่ใช้มาเรื่อยๆแล้วก็เอามาเจอเฮ้ยบัญชีนี้มีตังค์ไว้ใช้ได้เอาใช้หรือไม่ก็เอาไปแจกจ่ายกันในตลาดมืดแบบนี้นะครับนะครับเราก็ต้องระวังกันไว้นะครับผมในขนาดเป็นวัยรุ่นไอทีนะก็ยังพลาดกันได้นะครับก็ต้องบอกชี้แจงกันอีกรอบนะผมไม่เคยเชื่อมาก่อนเลยนะว่ามันจะเกิดขึ้นกับตัวเองเพราะว่าผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าเราไม่คลิกลิงก์ไม่ไปเผลอกรอกข้อมูลในพวกลิงก์หลอกอะไรมันไม่มีทางเอาข้อมูลเราไปได้จนกระทั่งมาเจอกับตัวเองว่านอนอยู่ดีๆแม่งเงินไหลออกเองได้นะครับผมโดยพื้นฐานแล้วผมเรียนเอกคอมนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกไปอยู่หน้าคอมวันละประมาณ15ชั่วโมงต่อวันนะครับถามว่าทำอะไรคือไม่ใช่เล่นเกมแหละเล่นเกมมีเล่นบ้างนะฮะแต่ส่วนใหญ่ก็ศึกษาความรู้ทำงานด้านคอมด้านไอทีอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็รับจ็อบนะครับหลายๆอย่างแล้วผมก็รีวิวนะครับผมช่องนี้ก็เป็นช่องรีวิวนะครับที่ผมเอามาลงคลิปเป็นช่องแรกนะครับเอาคลิปนี้มาลงในช่องนี้เลยนะครับก็เป็นช่องที่รีวิวสินค้าไอทีซะเป็นส่วนใหญ่นะครับผมแล้วอย่างที่บอกไปผมก็เคยมีการรับจ็อบประเภทงานเขียนเว็บไซต์นะครับออกแบบเว็บไซต์ทำฐานข้อมูลนะครับเมื่อก่อนนะเขียนภาษา PHP HTML ก็มีความรู้ตรงนี้นะครับแล้วก็รู้ในเรื่องของการอ่าน URL เว็บไซต์นะครับว่ามันเป็นลิงก์แปลกปลอมลิงก์ผิดปกติหรือเปล่านะครับสามารถวิเคราะห์โครงหน้าเว็บได้ว่าไอ้เว็บนี้มันไม่น่าไว้ใจนะคือเหมือนกับเราจะมีเซนส์ถ้าเราอยู่กับงานประเภทนี้ไปนานๆอยู่คอมไปนานๆอยู่กับโลกไอทีไปนานๆเนี่ยเราจะมีความไหวตัวนะครับมีเซนส์ว่าไอ้เว็บแบบนี้มันไม่น่าไว้ใจนะครับเหมือนเคสที่ผมเคยทำเมื่อนานมาแล้วนะครับผมเคยเอาไปลงเพจแล้วก็โดนคนมาทัวร์ลงเยอะเลยนะก็คือเป็นเรื่องของแอป Spell นะครับเป็นแอปประเภทหลอกแบบแชร์ลูกโซ่เหมือนกับที่แก๊งคอนิยมทำกันในช่วงหนึ่งนะครับหรือที่เคยเป็นข่าวดังไปหลายๆเคสนะครับที่เป็นแอปบอกว่าเฮ้ยให้ชวนคนมาสมัครต่อเพื่อขายสินค้าจริงๆแล้วไม่มีสินค้าเลยแค่ได้เงินจากการไปพยายามชวนคนมาสมัครเรื่อยๆนะอันนั้นผมเคยเอาไปตีแผ่ครั้งหนึ่งนะถ้าเราในคลิปนี้มันก็จะยาวเนาะแต่ผมขอสปอยไว้หน่อยแล้วกันผมเคยเอาไปลงเพจไว้นะครับผมก็จะเป็นประมาณว่ามีคนทักไลน์มาทำเป็นชวนคุยชวนจีบนะเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยแล้วหายบ้างมาหายสักพักหนึ่งก็จะเริ่มถามว่าทำงานอะไรรายได้ดีไหมแล้วเขาจะอวดเขาจะแคปแอปของเขามาให้ดูว่าเนี่ยเราทำไอ้นี้อยู่ได้ตังค์ดีนะเริ่มอ่อยเราแล้วว่าเริ่มชวนแล้วสนใจไหมลองมาสมัครดูเขาจะให้ลิงก์มาไป
โหลดแอปนี้มาลองทำดูสิง่ายด้วยแค่ลงทุนไม่กี่บาทผมก็อ่านลิงก์ไงอ่านลิงก์เขาบอกว่าแอปชื่อนี้ชื่อสเปลแต่ว่าลิงก์ชื่อเว็บมันกับชื่อแอปมันไม่ตรงกันแล้วทำไมถึงให้ลิงก์โหลดมาเป็นนามสกุลไฟล์ .apk เราก็รู้กันอยู่ว่าเป็น Android เป็นแอป Android เอาไว้มาติดตั้งทำไมมันไม่ผ่าน Google ล่ะมันมีสิ่งที่เรียกว่า Google Play มีสิ่งที่เรียกว่า Play Store อยู่ Play Store หรือ Google Play เนี่ยมันก็จะกรองแอปกรองมาแล้วระดับหนึ่งนะครับคือส่วนใหญ่ละกรองแล้วว่ามันเป็นแอปที่ปลอดภัยลงทะเบียนถูกต้องแต่อันนี้ให้มาเป็นไฟล์ให้เอามาติดตั้งนี้มันไม่ปลอดภัยละผมก็เอาลิงก์เว็บของเขาเนี่ยไปเซิร์ชเลยโดเมนเว็บนี้จดที่ไหนจดที่ประเทศจีนเริ่มไม่ปลอดภัย2ก็ตั้งข้อสังเกตแล้วก็สไตล์การชวนลงทุนของเขาผมก็เข้าไปส่องเว็บเขาว่าเป็นแบบเว็บเขามันเป็นเว็บแบบที่รันได้แค่ผ่านมือถือดูผ่านมือถือนะครับก็จะเห็นเป็นหน้าเว็บที่ดูดีในระดับหนึ่งนะฮะแต่ว่าถ้าไปดูผ่านคอมก็คือมันเป็นเหมือนกับเป็นเว็บไซต์ที่ออกแบบมาเพื่อรันผ่านมือถือเท่านั้นนะเข้าไปดูในเว็บไซต์ไม่ได้นะไม่มีอะไรนะครับไม่มีข้อมูลในเว็บไซต์เซิร์ชไปยังไงก็ไม่เจอนะครับแอปสเปล ผมก็เลยเอาเรื่องนี้ไปตีแผ่ครับแล้วก็โดนคนที่ใช้บริการเว็บนี้ที่เป็นลูกแชร์มาด่ากันเต็มเลยแล้วก็มาอวดเบ่งกันว่าเนี่ยจ้างดาราเป็นพรีเซนเตอร์ดาราดังเลยนะเอาคลิปส่งมาในแชทให้ผมดูเนี่ยเป็นดาราจริงๆก็เป็นดาราจริงๆแต่ผมก็ยังมั่นใจอยู่ว่าเฮ้ยต่อให้เป็นดาราก็ถูกจ้างมาเป็นพรีเซนเตอร์เฉยๆไม่ใช่เหรอผมก็ทิ้งเรื่องนั้นไว้ผ่านไปสักประมาณ6 เดือนนะก็คือโพสต์ไว้แล้วก็ทิ้งไว้แบบนั้นแหละเพราะเราก็ทำอะไรไม่ได้เราอยู่ในจุดที่แค่ตีแผ่และตั้งข้อสังเกตแล้วก็เตือนภัยสังคมเท่านั้นนะครับเพจผมก็ไม่ได้ดังไงพอผ่านไปสัก6 เดือนเป็นข่าวขึ้นมาจริงๆนะแต่ว่านักข่าวไม่ได้เอาข้อมูลจากเพจผมนะก็เป็นข่าวเลยบุกทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์บุกทลายแอปนี้นะครับก็อย่างว่าแหละมีสำนักงานจริงแต่ว่าสำนักงานเปล่าๆไม่มีอะไรนะครับทุนจีนนะครับเป็นคนสร้างแอปนี้พอยอดเงินมันถึงขั้นแล้วเขาก็บนระดับแชร์บนเขาก็หยุดแล้วเขาก็ริบเงินไปพวกลูกแชร์ทั้งหลายก็เดือดร้อนนะครับก็เป็นปัญหาหลายพันล้านนะครับดาราก็ออกทีวีครับผมว่าไม่รู้ไม่ชี้โดนจ้างไปจริงๆโดนหลอกเหมือนกันดาราก็โดนหลอกเหมือนกันก็ไปแจ้งแล้วว่าเนี่ยโดนหลอกไปเป็นพรีเซนเตอร์เหมือนกันก็จบกันไปเรื่องนั้นนะครับแต่เขาไม่ได้ใช้ข้อมูลอะไรจากเพจผมนะเพจผมมาก่อนการที่โพสต์ไปนะครับผมก็โอเคก็สรุปกันไว้นะครับสำหรับเรื่องเตือนภัยมิจฉาชีพในวันนี้นะฮะระวังไว้ดีกว่าแก้ภายหลังนะครับตั้งแจ้งเตือนนะครับแยกบัญชีนะครับระหว่างบัญชีรับเงินกับบัญชีที่เอาไว้ทำธุรกรรมออนไลน์นะครับก็คือบัญชีเงินเก็บก็ไม่ต้องเอาไปเชื่อมต่อกับอะไรนะเก็บไว้อย่างเดียวบัญชีที่เอาไว้สำหรับการทำธุรกรรมออนไลน์ก็ธุรกรรมออนไลน์อย่างเดียวก็คือเอาไว้ผูกกับนู่นนี่นั่นนะครับเพื่อรับเงินหรือเพื่อโอนเงินเพื่อจ่ายเพื่อชำระบิลอะไรต่างๆนะครับหรืออาจจะมี3ก็ได้รับเงินก็เฉพาะรับอย่างเดียวต่างหากนะครับจะได้ไม่ผิดพลาดเหมือนกับผมนะครับผมโอเคก็ฝากเตือนกันไว้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้นะครับโอกาสหน้ามีอะไรนะครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังใหม่นะครับส่วนคลิปรีวิวก็ยังไม่ทิ้งนะครับตอนนี้ผมทำ YouTube 3 ช่องนะครับมีช่องดนตรีนะครับผมก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็มีช่องนี้จะเป็นช่องรีวิวนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของช่องท่องเที่ยวนะครับผมมี TikTok มี IG เหมือนกันฝากติดตามด้วยนะโอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามกันได้นะครับหรือข้อโต้แย้งอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบภายหลังวันนี้สวัสดีครับผม